92 ซึ่งบัญญัติในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติในส่วนของน้ำป่าไม้ทะเลนะครับจะต้องมีการจัดแผนบริหารจัดการเราเห็นว่าไม่ควรจำกัดเพียงแค่ทรัพยากรน้ำป่าไม้ทะเลเท่านั้นแต่ควรครอบคลุมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดที่จะมีความครอบคลุมมากกว่านะครับในประเด็นถัดมาที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและปิโตรเลียมก็ยังมีส่วนสำคัญในส่วนรัฐธรรมนูญมาตรา 93 นะครับซึ่งเราเห็นว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับปรุงข้อความให้สอดคล้องกับกรอบความเห็นร่วมในการปฏิรูปพลังงานของคสช.นะครับเราจึงเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขให้มีการครอบคลุมในทุกประเด็นเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรทุกประเภทเราจึงเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขดังข้อความว่ารัฐต้องจัดการทรัพยากรพลังงานทุกประเภทเพื่อความมั่นคงของประเทศรักษาสิทธิในทรัพยากรพลังงานของชาติจัดเก็บผลประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความมั่นคงทางยุทธปัจจัยยึดหลักพึ่งพิงตนเองได้ทางพลังงานเพื่อความผาสุกของประชาชนนอกจากนี้แล้วยังต้องมีการครอบคลุมในประเด็นข้อความอื่นๆที่ต้องเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรัฐต้องกำกับดูแลให้มีการประกอบการสนับสนุนการผลิตและการใช้ประโยชน์จากพลังงานและพลังงานหมุนเวียนทุกประเภทให้เต็มศักยภาพขออนุญาตว่าเราแก้ไขจากคำว่าพลังงานทดแทนซึ่งอาจตีความไปถึงพลังงานนิวเคลียร์นะครับให้ใช้คำว่าพลังงานหมุนเวียนแทนใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนทุกประเภทให้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพและเราได้เพิ่มข้อความว่าจะต้องมีความโปร่งใสตรวจสอบได้โดยประชาชนมีส่วนร่วมและแก้ไขในส่วนที่ใช้คำว่าให้คำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนชุมชนและสิ่งแวดล้อมนั้นให้กลายเป็นต้องป้องกันและเยียวยาผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนชุมชนและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะครับนอกจากนี้แล้วในส่วนรัฐธรรมนูญมาตรา 193 ซึ่งเทียบเคียงจากรัฐธรรมนูญเดิมในมาตรา 190 จากรัฐธรรมนูญปี 2550 นะครับเราเห็นว่าโดยภาพรวมใกล้เคียงกันมากและมีการพัฒนาในเรื่องของกรอบเวลาให้มีความชัดเจนไปยิ่งกว่าเดิมแต่เราเห็นว่าการจำกัดในส่วนของคณะรัฐมนตรีที่จะเสนอกรอบการเจรจานั้นกับจำกัดเฉพาะเนื้อหาสาระสำคัญอันจะนำไปสู่การจัดทำหนังสือสัญญาเท่านั้นที่จะนำเสนอต่อ